ในเอพิโซดนี้ครับผมมีโอกาสได้อ่านหนังสือ The 100 Year Life บทเรียนของหนังสือเล่มนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่เราควรจะตระหนักกันให้มากขึ้นก็คือคุณผู้ฟังลองคิดดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรหากเราจะต้องมีอายุยืนยาวถึง100ปีครับสมมติว่าคุณผู้ฟังต้องมีอายุถึง100ปีโมเดลการใช้ชีวิตแบบเก่าจะยังใช้ได้อยู่หรือเปล่าและอีกเรื่องนึงที่ผมต้องบอกก็คือสำหรับคุณผู้ฟังคนไหนก็ตามที่กำลังฟังผมอยู่หากท่านยังมีอายุไม่ถึง40ปีการมีอายุถึง100ปีจะไม่ใช่เรื่องสมมุติครับนี่จะกลายเป็นเรื่องจริงที่เราจะต้องพบเจอนี่จึงเป็นเหตุผลที่ผมนำหนังสือเล่มนี้มาครับหากเราจะต้องมีอายุถึง100ปีเราจะต้องเปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิตทั้งหมดเลยและอีกเรื่องนึงที่ผมอยากให้ทุกท่านตระหนักก็คือหากเราไม่เตรียมตัววางแผนที่จะมีอายุยืนยาวการมีอายุยืนจะกลายเป็นคำสาปครับแต่ถ้าเราวางแผนที่จะมีอายุที่ยืนยาวถึง100ปีการมีอายุยืนมันจะกลายเป็นพรอันประเสริฐในวันนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังทุกท่านมาวางแผนช่วงชีวิตผ่านหนังสือเล่มนี้กัน You are listening to The Library Podcast. ในเอพิโซดนี้ครับเราจะมาพูดคุยกันคุณผู้ฟังวางแผนที่จะมีอายุถึง100ปีแล้วหรือยังครับในเอพิโซดนี้ผมมีโอกาสได้อ่านหนังสือ The 100 Year Life ครับเปิดกรอบความคิดหลายอย่างผมมากสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะถ่ายทอดให้คุณผู้ฟังเลยก็คือเราต้องเริ่มต้นวางแผนที่จะมีอายุยืนตั้งแต่วินาทีนี้ครับคุณผู้ฟังลองคิดดูกันว่าหากเราจะต้องมีอายุถึง100ปีมันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างโมเดลการใช้ชีวิตมันจะมีอะไรบ้างที่ต้องเปลี่ยนแปลงผมบอกเลยว่าหลังจากที่ผมได้อ่านหนังสือเล่มนี้ผมรู้สึกต้องรีบทำอะไรสักอย่างเพราะไม่งั้นมันอาจจะสายเกินไปครับเรามาดูกันว่าบทเรียนหลักๆจากหนังสือเล่มนี้เขาถ่ายทอดอะไรมาให้กับพวกเราบ้างผมจะยกถึงโมเดลการใช้ชีวิตแบบเก่าให้คุณผู้ฟังลองคิดภาพตามโมเดลการใช้ชีวิตที่เราถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กๆก็คือเรียนจนถึงอายุประมาณ20ถึง20กลางๆพอผ่านช่วงเรียนไปเราก็จะเริ่มเข้าสู่วัยทำงานใช่ไหมครับแล้วก็เกษียณตอน60ปีซึ่งโมเดลแบบนี้มันจะเป็นไปไม่ได้ทันทีครับหากเรามีอายุถึง100ปีอย่างแรกก็คือคุณจะต้องใช้ทรัพยากรมากขึ้นอย่างทวีคูณทั้งเงินสุขภาพความสัมพันธ์เราจะมาดูกันว่าเหตุผลที่ว่าทำไมการมีอายุที่ยืนยาวถึง100ปีเป็นเรื่องใหญ่กว่าที่ใครหลายคนคิดผมอยากให้คุณผู้ฟังลองตามฟังตรงนี้ให้ดีเพราะว่ามันคือความจริงที่เรากำลังเผชิญอยู่ข้อที่1ครับการมีอายุที่ยาวนานขึ้นนั่นหมายความว่าคุณต้องเรียนรู้มากขึ้นทำงานยาวนานมากขึ้นความรู้ที่ท่านมีมันจะล้าสมัยเร็วมากครับข้อที่2การหวังพึ่งสวัสดิการหลัง60มันจะเป็นไปไม่ได้ครับเพราะอะไรเพราะอัตราการเกิดน้อยลงครับอันนี้คือเราเห็นกันโดยเฉพาะประเทศที่พัฒนาแล้วอัตราการเกิดน้อยลงมากคนวัยทำงานก็จะน้อยลงตามแต่คนเกษียณกลับมีมากขึ้นดังนั้นการหวังพึ่งระบบบำนาญมันแทบจะเป็นไปไม่ได้คุณผู้ฟังลองคิดตามถึงระบบการจ่ายบำนาญของรัฐบาลครับหนังสือเล่มนี้ได้อธิบายครับว่าระบบบำนาญทำงานเหมือนแชร์ลูกโซ่เลยครับคนทำงานจ่ายภาษีให้รัฐบาลและรัฐบาลนำภาษีของคนทำงานมาจ่ายให้คนเกษียณอายุดังนั้นพอคนทำงานน้อยลงอัตราภาษีมันก็จะต่ำลงการหวังพึ่งบำนาญหลังเกษียณตอน60จึงแทบจะเป็นไปไม่ได้สำหรับคนส่วนใหญ่เพราะคุณจะไม่สามารถเกษียณได้ถ้าหากคุณไม่มีเงินมากพอและข้อที่3ครับคุณจะถูกบังคับให้เป็นนักเรียนรู้ตลอดชีวิตครับหรือการมีชีวิตแบบ lifelong learning จะไม่ใช่แค่ทางเลือกครับแต่เป็นสิ่งที่คุณต้องทำเพื่อที่จะมีชีวิตรอดเพราะต่อให้คุณอายุ70แต่สถานการณ์สังคมจะบีบบังคับให้คุณยังทำงานต่อนั่นหมายความว่าคุณผู้ฟังจะต้องแข่งขันกับคนรุ่นใหม่ที่ฉลาดกว่ามีไฟมากกว่าและถ้าคุณไม่เรียนรู้เพิ่มคุณจะถูก disrupt อย่างง่ายดายครับคุณจะถูกโค่นล้มครับนี่แหละครับจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราควรวางแผนที่จะรับมือกับช่วงอายุที่ยาวนานขึ้นให้รอบคอบมากกว่าเดิมเพราะไม่อย่างนั้นการมีอายุยืนยาวมันจะกลายเป็นคำสาปครับนี่คือเนื้อหาหลักๆในช่วงแรกครับจากหนังสือ The 100 Year Life ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ครับคุณลินดา แกรตันและคุณแอนดริว เจ สกอตต์ผมชอบบทเรียนนี้มากและในประเทศไทยยังไม่ได้เอามาแปลนะครับผมหวังว่าทางสำนักพิมพ์จะเอามาแปลเร็วๆนี้เพราะว่ามันมีอิทธิพลกับชีวิตของเราโดยตรงครับมาดูกันว่าพอผมได้อธิบายไปแล้วการมีอายุยืนส่งอิทธิพลอะไรกับชีวิตกันบ้างแล้วเราจะรับมือได้อย่างไรนี่แหละครับคือคำตอบที่ผมจะพาคุณผู้ฟังมาค้นหาด้วยกันอย่างแรกที่หนังสือเล่มนี้พูดก่อนเลยก็คือเราต้องลบความเชื่อของการใช้ชีวิตแบบเก่าครับความเชื่อที่ว่านั้นก็คือ traditional three stage model of life หรือการจำลองชีวิต
3 ระยะนั่นเองคือเรียนทำงานแล้วก็เกษียณเราต้องลบความเชื่อตรงนี้ทิ้งไปก่อนเพราะมันจะใช้ไม่ได้ครับเขาได้เสนอว่าความคืบหน้าทางการแพทย์เทคโนโลยีคนจึงมีอายุถึง100 ปีได้สิ่งที่จำเป็นก็คือการให้คนคนนั้นเรียนรู้การมองโลกและพัฒนาความสามารถใหม่ๆโดยไม่สนอายุครับการเรียนรู้การเปลี่ยนแปลงการสำรวจเส้นทางใหม่ๆการปรับตัวได้ตลอดชีวิตคือทางเลือกในการมีชีวิตรอดและสิ่งนี้แหละครับทำให้การมีอายุยืนเป็นพรอันประเสริฐของชีวิตซึ่งพอเปลี่ยนจาก three stage life มันจะกลายเป็น multi stage life ครับหลังจากนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังมาค้นหาบทเรียนที่สำคัญไปด้วยกันครับบทเรียนข้อที่ 1ที่เราจะมาพูดคุยกันก็คือ improving medical care การพัฒนาด้านการรักษาพยาบาลและการให้บริการทางการแพทย์ทำให้เรามีอายุที่ยืนยาวมากขึ้นในข้อแรกจะเป็นเหตุผลหลักๆครับที่ว่าทำไมเราถึงมีอายุยืนยาวขึ้นอันนี้ผมแทบจะไม่ต้องสงสัยเลยมันคือความจริงที่เรากำลังเจอโดยหลักการของหนังสือเล่มนี้ที่เขาได้เขียนไว้ก็คือตั้งแต่ปีคศ1840เป็นต้นมาครับในทุกๆทศวรรษอายุขัยของประชากรบนโลกจะเพิ่มขึ้น 2-3 ปีครับจากปี1840ครับตอนนี้2023แล้วก็ทวีคูณมาค่อนข้างเยอะหลักฐานโบราณทางคณิตศาสตร์แสดงว่าในอดีตครับมนุษย์มีอายุเฉลี่ยเนี่ยสั้นมากสั้นกว่าปัจจุบันอย่างมากแม้แค่ในช่วง1 ศตวรรษก่อนหน้านี้ความสูงเฉลี่ยของผู้ชายเต็มวัยยังน้อยกว่าปัจจุบันถึง2 นิ้วครับสาเหตุที่ทำให้มนุษย์มีวิวัฒนาการที่นอกจากจะตัวใหญ่ขึ้นมีอายุยืนยาวขึ้นหลักๆเลยก็คือเรามีโภชนาการที่ดีขึ้นเรามีความสมบูรณ์ของอาหารมากขึ้นเรามีความเข้าใจที่ดีขึ้นเกี่ยวกับสุขภาพเราเริ่มเห็นเทรนด์การดูแลสุขภาพกันเป็นหลักแล้วการดูแลสุขภาพมันจะเริ่มกลายเป็นหน้าที่ที่เราต้องทำแล้วใช่ไหมครับนี่คือเหตุผลหลักๆที่ทำให้มนุษย์มีอายุยืนยาวขึ้นมีร่างกายที่แข็งแรงขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของโภชนาการในวัยเด็กครับหากเทียบโภชนาการในวัยเด็กทุกวันนี้กับศตวรรษที่แล้วคนละโลกครับเด็กในทุกวันนี้มีโอกาสได้รับสารอาหารที่ทำให้เขาเจริญเติบโตได้ดีกว่ามีความรู้ในการดูแลเรื่องของการนอนการออกกำลังกายที่ดีกว่าหากคุณผู้ฟังยังจำโรคโปลิโอได้ในตอนนั้นมนุษย์เนี่ยแพนิคมากเพราะว่าไม่รู้วิธีที่จะรักษาโรคนี้แต่ในปัจจุบันครับโรคโปลิโอที่เป็นโรคติดต่อที่เกิดจากเชื้อไวรัสโดยผู้ติดเชื้อครับจะถูกไวรัสเข้าไปทำลายระบบประสาทสิ่งนี้โรคนี้ก็ได้รับการกำจัดจากประเทศทั่วโลกแทบจะทุกประเทศผ่านการฉีดวัคซีนเพื่อภูมิต้านทานตั้งแต่วัยเด็กๆหรือในช่วงโรคระบาดที่ผ่านมาครับโควิดใช่ไหมครับโควิดเนี่ยช่วงแรกมันมีอิทธิพลกับเรามากมันทำให้เราเจอปัญหาด้านสุขภาพแต่ให้เวลาไม่ถึง3 ปีเราสามารถคิดค้นวัคซีนเพื่อที่จะเอาชนะโรคนี้ได้หากโควิดไปเกิดในช่วงศตวรรษที่ผ่านมาโควิดจะกลายเป็นโรคที่อันตรายมากอย่างแรกเลยก็คือโควิดไม่แสดงอาการอย่างที่2ติดต่อกันได้ง่ายมากถ้าโควิดไปเกิดขึ้นในช่วงศตวรรษก่อนหน้านี้ครับโอ้โหมันจะกลายเป็นโรคระบาดที่อันตรายจนอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งก็เป็นได้แต่ด้วยความที่ระบบการแพทย์ครับสามารถคิดค้นวิธีต้านทานกับโควิดได้เราจึงเห็นว่าในทุกวันนี้ครับคุณผู้ฟังเราแทบจะกลับมาใช้ชีวิตกันแบบ new normal ซึ่งตรงนี้ต้องขอบคุณระบบทางการแพทย์นะครับที่สามารถพัฒนาให้มนุษย์วิวัฒนาการมาจนถึงจุดนี้นี่ก็เป็นภาพความจริงที่เราเริ่มเห็นแล้วว่ามนุษย์เริ่มเอาชนะข้อจำกัดหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นโรคระบาดความขาดแคลนด้านทรัพยากรทุนทรัพย์ในเรื่องของสุขภาพเราเริ่มเอาชนะได้มากขึ้นเรื่อยๆครับทารกที่เกิดหลังปี 2014 มีโอกาสถึง 50% ที่จะมีอายุขัยถึง 100 ปี 2014 นะครับตอนนี้ 2023 แล้วเมื่อคิดถึงข้อนี้การนิยามสำหรับสิ่งต่างๆเช่นวัยกลางคนมันจะต้องเปลี่ยนไปครับคุณจะยังไม่นับเป็นวัยกลางคนจนกว่าคุณจะมีอายุไปถึง 50 ปีเดี๋ยวผมจะพูดในหัวข้อต่อไปครับเรามาดูหัวข้อที่ 2 กัน rethinking finance ครับทบทวนเรื่องการเงินแน่นอนถ้าตัวท่านมีอายุยืนยาวขึ้นเรื่องของเงินหรือ tangible asset ทรัพย์สินที่จับต้องได้เนี่ยจะเป็นเรื่องที่มองข้ามไม่ได้โดยเด็ดขาดในหนังสือเล่มนี้เขาได้พูดไว้ครับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในอนาคตจะส่งผลต่อการวางแผนการเงินของเราคุณผู้ฟังยังจำตอนแรกที่ผมพูดถึงว่าพอเราอายุ60เนี่ยเราอาจจะเกษียณไม่ได้เพราะถ้าเราจะต้องมีอายุถึง100 ปีเราจะใช้ทรัพยากรเยอะกว่าเดิมนี่เป็นเหตุผลหลักๆว่าทำไมเราควรเตรียมตัวเรื่องการเงินครับถ้าคุณผู้ฟังไม่เตรียมตัวเรื่องการเงินต่อให้คุณจะอายุ60 70 80คุณก็จะยังเกษียณตัวเองไม่ได้เพราะเงินคุณจะไม่พอใช้และแทบจะไม่ต้องหวังพึ่งระบบบำนาญเลยครับคุณจะต้องพึ่งตัวเองเป็นหลักในส่วนของหนังสือ100 Year Life ครับเขาได้บอกเลยว่าในอนาคตเราต้องทำงานไปจนถึงอายุ70 ถึง 80 ปี
สำหรับคนส่วนใหญ่ครับเพื่อให้เงินออมของพวกเขายังคงเพียงพอต่อการใช้จ่ายในช่วงเวลาที่ยาวมากขึ้นการเงินในอนาคตจะต้องพิจารณาเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนอย่างมีเหตุผลเราจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้การลงทุนตั้งแต่วินาทีนี้ครับตั้งแต่เนิ่นๆเลยเนื่องจากความสามารถในการลงทุนของเราจะมีผลต่อการใช้ชีวิตในอนาคตเมื่อเราอายุมากขึ้นดังนั้นล่ะครับการวางแผนการเงินในอนาคตจึงควรเน้นไปที่การเตรียมตัวให้เร็วไม่ใช่การลงทุนให้ร่ำรวยภายในชั่วข้ามคืนแต่มันเป็นเรื่องของนิสัยที่ต้องค่อยๆสร้างครับเราจะสามารถมีชีวิตยืนยาวได้อย่างมั่นคงหากเรามีเรื่องการเงินที่ดีสิ่งสำคัญที่ผมได้จากหนังสือเล่มนี้ก็คือเราต้องมี long game vision หรือตั้งเป้าหมายไปจนถึงบั้นปลายชีวิตเลยครับเพื่อที่จะปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงทุกๆครั้งที่คุณผู้ฟังกำลังใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ฟุ่มเฟือยหรือการลงทุนลองดูว่าในการใช้จ่ายครั้งนั้นมันจะส่งผลต่อตัวคุณในอนาคตอย่างไรหากวันนี้คุณยังใช้จ่ายฟุ่มเฟือยมันอาจจะมีความเป็นไปได้ว่าในอนาคตคุณจะไปเดือดร้อนในช่วงนั้นครับและตัวคุณตอนเกษียณเนี่ยจะกลับมาต่อว่าคุณในตอนนี้อย่างแน่นอนนี่เป็นเรื่องคร่าวๆของการเงินครับเราจะไม่ลงลึกเรื่องการเงินมากเท่าไหร่แต่สิ่งที่สำคัญก็คือต้องตระหนักเสมอว่าทุกๆการตัดสินใจในเรื่องเงินตอนนี้มีผลกับตัวท่านในอนาคตเสมอผมอาจจะแนะนำได้ว่าถ้าท่านยังไม่ได้เริ่มเรียนรู้ที่จะลงทุนเลยคุณต้องเริ่มเรียนรู้ตั้งแต่วินาทีนี้ครับโดยต้องไม่มีข้ออ้างใดๆการฝากเงินในธนาคารอย่างเดียวไม่นับครับเพราะคุณจะแพ้เงินเฟ้ออยู่ดีและอีกที่สำคัญหนึ่งก็คือการลงทุนไม่ใช่แค่เรื่องของเงินครับแต่เป็นเรื่องของความรู้ด้วยความรู้จะเป็น intangible asset เป็นทรัพย์สินที่จับต้องไม่ได้เดี๋ยวผมจะไปเจาะลึกข้อต่อไปครับบทเรียนข้อที่3ครับ the changing labor landscape การเปลี่ยนแปลงทิศทางการทำงานพอเรามีอายุมากขึ้นวิวัฒนาการของเทคโนโลยีก็จะมีมากขึ้นรูปแบบการทำงานก็จะเปลี่ยนไปครับหากคุณผู้ฟังลองสังเกตถึงการทำงานในช่วง 2-3 ทศวรรษที่ผ่านมาจะอยู่ในยุคของอุตสาหกรรมมนุษย์จะทำงานแบบเป็นระบบใช่ไหมครับทำซ้ำๆจนแล้ววันหนึ่งมีสิ่งมีชีวิตใหม่ที่เกิดขึ้นมาก็คือ AI อะไรที่ทำซ้ำๆเนี่ยถูก AI แทนได้ง่ายมากดังนั้นคุณผู้ฟังจำเป็นที่จะต้องดึงจุดเด่นของการเป็นมนุษย์มาใช้กับการทำงานเพราะไม่ฉะนั้นเราจะแพ้ AI ครับเมื่อเรามีอายุมากขึ้นเทคโนโลยีก็จะพัฒนามากขึ้นอันนี้คือความจริงที่เราต้องเจอและเทคโนโลยีก็จำเป็นจะต้องพัฒนาสิ่งสำคัญที่หนังสือเล่มนี้อยากให้เราตระหนักมากขึ้นก็คือการพัฒนาทักษะใหม่เพื่อเตรียมตัวสำหรับแหล่งงานใหม่ครับคุณจำเป็นที่จะต้องปรับตัวและเปลี่ยนแปลงตามสภาพแวดล้อมและเทรนด์ใหม่ๆที่กำลังเกิดขึ้นมีอะไรบ้างที่เราควรให้ความสนใจล่ะผมได้แบ่งเป็นหัวข้อมาให้ครับอย่างแรกก็คือหากคุณเป็นคนทำงานที่ไม่รู้วิธีใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยผมกล้าเดิมพันครับว่าท่านจะตกงานข้อที่2ภาวะผู้นำจะเป็นสิ่งที่จำเป็นมากเพราะไม่ว่าคุณจะอยู่ในตำแหน่งใดก็ตามความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเร็วครับคุณต้องรับมืออย่างสุขุมรอบคอบและต้องไม่เสียเวลาไปกับการแพนิคภาวะผู้นำจะทำให้คุณร่วมมือกับทีมเวิร์คของตัวเองได้ง่ายขึ้นและอย่างที่3ครับเรื่องของ growth mindset ครับในการทำงาน growth mindset จะกลายเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้คุณต้องยอมรับเสมอว่าคุณไม่ได้เก่งไปทุกเรื่องเพราะต่อให้ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่แต่ถ้าคุณมี fixed mindset อีกไม่นานคุณจะถูกคนรุ่นใหม่ตีตาว่าเป็นคนหัวโบราณและคุณจะร่วมงานกับคนอื่นไม่ได้คุณก็จะตกงานเพราะบริษัทก็จำเป็นที่จะต้องเอาคนที่เก่งกว่าเข้ามาแทนที่ของคุณนี่คือสิ่งที่จำเป็นหลักๆสำหรับการทำงานที่เราจะต้องเรียนรู้ครับคุณผู้ฟังต่อไปเราจะมาพูดถึง intangible asset ในข้อที่2ผมพูดถึงทรัพย์สินที่จับต้องได้ใช่ไหมครับพูดถึงเงินในข้อนี้ผมอยากให้คุณผู้ฟังตั้งใจฟังให้ดีใช่ครับผมพูดว่าทรัพย์สินที่จับต้องได้หรือเรื่องของการเงินเป็นสิ่งที่สำคัญแต่อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันมันคือทรัพย์สินที่จับต้องไม่ได้เช่นความรู้สุขภาพความสัมพันธ์คุณผู้ฟังลองคิดดูนะว่าถ้าคุณผู้ฟังจะต้องมีอายุถึง100ปีแต่ในช่วงหลังๆเนี่ยสุขภาพคุณพังเลยคุณจะมีความสุขไหมครับแน่นอนเราจะอยู่ยากมากขึ้นหรือความสัมพันธ์ในชีวิตของคุณไม่ดีเลยแต่คุณจำเป็นที่จะต้องอยู่กับชีวิตแบบนั้นไปจนถึง100ปีมันจะกลายเป็นคำสาปทันทีครับดังนั้นผมอยากให้ทุกท่านตระหนักถึง intangible asset ด้วยเช่นกันครับผมจะย้ำตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับทรัพย์สินทั้ง2ประเภทแรกก็คือ tangible asset คือทรัพย์สินที่จับต้องได้เงินบ้านรถหรือสิ่งใดก็ตามที่มันวัดค่าได้ครับอันนี้เรารู้กันแล้วว่าจำเป็นต้องวางแผนตั้งแต่เนิ่นๆส่วนทรัพย์สินประเภทที่2ก็คือ intangible asset ทรัพย์สินที่จับต้องหรือวัดค่าเป็นตัวเลขไม่ได้ครับเช่นอะไรความรู้สุขภาพกายใจความสำคัญหรือแม้แต่ความสุขครับความสุขก็เป็นทรัพย์สินอย่างหนึ่งครับเป็นทรัพย์สินที่หลายครั้ง
เรามองข้ามแต่ทรัพย์สินที่จับต้องไม่ได้มีอิทธิพลกับเราตลอดเวลาแต่เราแค่มองไม่ค่อยเห็นเราเลยวางแผนไม่ค่อยได้ครับเราจะมาดูกันว่าแล้วเราควรจะวางแผนอย่างไรล่ะสำหรับ intangible asset ในหนังสือเล่มนี้ครับเขาบอกว่าเมื่อคุณอายุยืนยาวขึ้นคุณต้องจัดบาลานซ์หรือสมดุลทรัพย์สินทั้งสองประเภทนี้ให้ชาญฉลาดครับพอมนุษย์มีอายุการดำรงชีวิตยาวนานขึ้นการดูแลรูปแบบการดำเนินชีวิตสุขภาพและการรู้จักตัวเองจะกลายเป็นสิ่งที่สำคัญมากขึ้นการรู้จักตัวเองก็เป็นสิ่งที่สำคัญครับเดี๋ยวผมจะอธิบายในภายหลังการที่ผู้คนมีอายุถึง100ปีหรือมากกว่านั้นบุคคลนั้นจำเป็นต้องมีการมองเห็นความสำคัญของการดูแลสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีในอนาคตครับคุณผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ครับเขาบอกว่าการดูแลสุขภาพอย่างเหมาะสมเช่นอะไรบ้างการออกกำลังกายเป็นประจำครับแน่นอนเป็นหน้าที่ที่ต้องทำการรับประทานอาหารที่สมดุลมันจะเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อที่จะป้องกันโรคในอนาคตและคุณต้องรักษาร่างกายและจิตใจในสภาวะที่คงที่ครับคุณผู้ฟังอาจจะฟังดูยากใช่ไหมครับแต่บางทีความท้าทายเนี่ยแหละทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตนี้มันยังมีอะไรให้มันมีความหมายแต่โดยรวมนะครับการที่เราถูกยืดเวลาชีวิตออกไปมันทำให้เราจำเป็นต้องปรับตัวและวางแผนชีวิตที่จะต้องมีความสุขมากขึ้นโดยคุณจำเป็นจะต้องใช้เวลาอย่างมีวิจารณญาณในการดูแลสุขภาพและตัดสินใจเลือกอาชีพที่เหมาะสมกับตัวเองครับในข้อนี้เดี๋ยวผมจะขีดเส้นใต้ตรงที่เลือกอาชีพที่เหมาะสมกับตัวเองเดี๋ยวผมจะเอาไปพูดในอีกข้อหนึ่งบทเรียนข้อที่5ครับเราจะมาพูดถึง the three stage life is outdated ชีวิต3ระยะที่ต้องลบล้างไปได้แล้วชีวิต3ระยะที่ผมได้พูดไปในตอนแรกครับเรียนทำงานแล้วก็เกษียณจำเป็นที่จะต้องถูกเปลี่ยนทั้งหมดเลยการมีชีวิต3ระยะไม่ได้เหมาะสมต่อสถานการณ์ในปัจจุบันอีกต่อไปแล้วเนื่องจากคนในปัจจุบันมีอายุยืนมากขึ้นครับหนึ่งในความแตกต่างที่เราควรพิจารณาก็คือถ้าเรายังมีโมเดลแบบเก่าครับผมจะยกตัวอย่างให้คุณผู้ฟังการที่เราอยู่ในช่วงวัย20ปีเราก็จะเข้าไปทำงานได้ทันทีหลังจากจบการศึกษาแต่ในชีวิตที่ยืนยาวถึง100ปีสิ่งที่เราควรทำในช่วงวัย20ปีคืออะไรรู้ไหมครับพอหลังจากที่เราเรียนจบเราควรใช้เวลาไปกับการสำรวจและลองสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองครับคุณผู้ฟังอาจจะคุ้นกับชื่อที่ว่า gap year ใช่ไหมครับหลังจากเรียนจบก็ควรที่จะไปค้นหาตัวเองช่วงเวลาการไปค้นหาตัวเองมันจะกลายเป็นสิ่งจำเป็นมากขึ้นครับคุณจำเป็นต้องไปสำรวจสายอาชีพที่คุณสนใจในอนาคตหรือจะต้องมีช่วงแก็ปเยียร์ในการค้นหาตัวเองให้จริงจังมากขึ้นผมจึงสรุปบทเรียนได้ว่าการตัดสินใจของคุณในช่วงต้นของชีวิตจะมีผลต่อเวลาที่เหลือในชีวิตของเราครับผมคิดว่าคุณผู้ฟังน่าจะทราบเรื่องนี้ดีก็คือมันอาจจะดูแปลกครับที่สังคมตั้งความคาดหวังกับเด็กวัยรุ่นเนี่ยให้ทำงานอย่างนั้นให้มีรูปแบบชีวิตที่สังคมกำหนดทั้งที่เด็กวัยรุ่นเหล่านั้นยังไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วพวกเขาต้องการอะไรเขาอาจจะยังไม่เคยถามเลยว่าเขาเกิดมาทำไมมันจึงเป็นเรื่องที่สำคัญที่เราควรจะให้เด็กช่วงวัย20ครับหรือช่วงวัยรุ่นเนี่ยถามตัวเองบ่อยๆว่าเป้าหมายของเขาคืออะไรเขาอยากมีชีวิตแบบไหนในอีก10ปี20ปีต่อจากนั้นเด็กวัยรุ่นควรได้รับช่วงเวลาในการสำรวจโลกและลองเส้นทางต่างๆมากขึ้นหนังสือเล่มนี้ได้ให้คำแนะนำกับคนช่วง 20-30 ครับว่าคุณต้องใจเย็นๆคุณต้องไม่รีบร้อนกับชีวิตคุณมีเวลาอีกยาวคุณควรใช้เวลาเพื่อสำรวจและประเมินตัวเองว่าคุณอยู่ตรงไหนของชีวิตและคุณจะต้องการไปที่ไหนคุณจะต้องตอบให้ได้ครับทีมงานผมได้ยกประโยคนี้มาให้การเดินหน้าตามฝูงไม่ใช่วิธีการที่จะประสบความสำเร็จเราแต่ละคนจะต้องคิดเกี่ยวกับตัวเองว่าเราเป็นใครเราจะสร้างชีวิตสะท้อนตัวตนและคุณค่าของเราได้อย่างไรนี่คือสิ่งที่เราควรให้ความสำคัญมากขึ้นจงลดเน้นในเรื่องของการทำงานมากขึ้นชีวิตที่ยาวนานให้คุณมีเวลาในการลองสิ่งที่คุณทำมากขึ้นคุณจำเป็นต้องเก็บประสบการณ์ที่หลากหลายและการสำรวจดินแดนใหม่ๆนี่แหละครับคือสิ่งสำคัญที่จะช่วยคุณมีตัวเลือกที่สอดคล้องกับความฝันค่านิยมและทักษะของตัวเองครับในข้อนี้ผมได้พูดแล้วว่าการทำความเข้าใจตัวเองเป็นเรื่องที่สำคัญมากขึ้นสำหรับใครก็ตามที่ยังอยู่ในช่วงวัยรุ่นครับคุณจำเป็นมากที่จะต้องมีช่วงชีวิตให้ไปสำรวจโลกให้ไปสำรวจสิ่งที่คุณต้องการในชีวิตครับบทเรียนข้อที่6ที่เราจะมาพูดคุยกันครับเป็นเรื่องของการเข้าใจตัวเองแบบจริงจัง knowing who you are and what you want คุณต้องรู้ว่าคุณเป็นใครและคุณต้องการอะไรข้อสุดท้ายนี่ครับเราจะมาทำความรู้จักเพื่อนของเรากันคนคนนั้นคือตัวคุณผู้ฟังเองครับคุณผู้ฟังรู้จักตัวเองมากขนาดไหนครับในอีก10 ปีต่อจากนี้คุณผู้ฟังคิดว่าคุณจะมีชีวิตแบบไหนคุณจะมีงานแบบไหนความสำเร็จในนิยามความฝันของท่านมีหน้าตาเป็นอย่างไรครับคุณผู้ฟังตอบได้หรือเปล่าบางท่านอาจจะตอบได้แต่อาจจะรู้สึกคลุมเครือใช่ไหมครับแต่นี่แหละครับการเข้าใจตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
มันอาจจะเป็นคำถามที่ตอบได้ยากครับเพราะว่ามันจับต้องไม่ได้เลยแต่ความจริงก็คือคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยสนใจสิ่งที่จะทำความเข้าใจตัวเองได้มากเท่าไหร่เมื่อเทียบกับเพื่อนหรือคนที่เขารักครั้งสุดท้ายที่คุณนั่งลงและครุ่นคิดว่าคุณเป็นใครและต้องการอะไรจากชีวิตครั้งสุดท้ายมันคือเมื่อไหร่ครับในส่วนช่วงท้ายๆของหนังสือเล่มนี้เขาได้บอกเลยว่าหากเราสังเกตดูดีๆมันจะมีเรื่องหนึ่งที่น่าแปลกใจก็คือเทคโนโลยีอารยธรรมมนุษย์มีวิวัฒนาการที่ก้าวกระโดดมากขึ้นมนุษย์มีความสามารถในการเอาชีวิตรอดขั้นพื้นฐานให้มันกลายเป็นสิ่งที่ง่ายดายได้มากขึ้นแต่สิ่งนี้มันกลับทำให้สภาวะมนุษย์ซับซ้อนมากขึ้นเช่นกันคุณผู้ฟังลองคิดถึงช่วงบรรพบุรุษของเราครับผมชอบตรงนี้มากมนุษย์ในยุคก่อนการปฏิวัติเกษตรกรรมครับเขาจะมีแผนชีวิตที่ชัดเจนและเรียบง่ายมากก็คือเขาต้องรักษาชีวิตให้รอดดำรงเผ่าพันธุ์สร้างและรักษาที่อยู่รวบรวมและล่าอาหารช่วยเหลือกลุ่มของตัวเองป้องกันและหลีกเลี่ยงภัยคุกคามนี่คือหน้าที่ของบรรพบุรุษของเราในสมัยก่อนครับคุณผู้ฟังอาจจะดูเหมือนว่าโอ้โหในยุคนั้นเนี่ยใช้ชีวิตยากมากเลยแต่สิ่งหนึ่งที่หากเราลองสังเกตดีๆก็คือมันมีความสง่างามในความเรียบง่ายของมันครับในไลฟ์สไตล์แบบนั้นเขาจะไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับการตัดสินใจว่าจะทำอะไรกับชีวิตในระยะยาวการใช้ชีวิตช่วงนั้นดูเหมือนจะยากแต่มันทำให้พวกเขามีเป้าหมายในแต่ละวันที่พวกเขาตื่นมาแล้วในทุกวันนี้แหละครับในทุกวันนี้ครับวันนี้เรามีความปลอดภัยเราไม่ต้องกังวลว่าจะมีสัตว์ป่าเข้ามาโจมตีเราหรือกังวลเกี่ยวกับความอดอยากหรือเสียชีวิตจากการติดเชื้อง่ายๆแต่เรากลับไปหลงทางในเรื่องอื่นก็คือบางทีเราพยายามดิ้นรนเพื่อค้นหาความหมายและจุดประสงค์หากเราจะต้องมีอายุยืนยาวไปถึง100ปีคุณจำเป็นจะต้องรู้จักตัวเองคุณจะต้องเข้าใจตัวเองมากขึ้นคุณจะต้องรู้ว่าสถานการณ์แบบไหนที่จะทำให้คุณไม่มีความสุขคนแบบไหนที่คุณอยากจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยความสัมพันธ์แบบไหนที่ทำให้คุณรู้สึกมีคุณค่าในการมีชีวิตนั่นคือสิ่งที่คุณจะต้องค้นหาให้มากขึ้นครับและที่สำคัญก็คือแน่นอนพอเรามีอายุยืนยาวขึ้นเราจำเป็นจะต้องมีช่วงชีวิตของการเรียนการทำงานที่ยาวนานมากขึ้นคุณจะต้องดึงศักยภาพของตัวเองออกมาให้ได้ครับไม่ว่าจะอยู่ในช่วงชีวิตใดก็ตามและอีกสิ่งหนึ่งที่หนังสือเล่มนี้ได้พูดค่อนข้างบ่อยก็คือ multi life stage ครับจากช่วงแรกคือเราใช้ชีวิตแบบ3ช่วงในการใช้ชีวิตแต่พอเป็น multi life stage คุณผู้ฟังจะต้องมีช่วงเรียนช่วงทำงานพอทำงานไปถึงช่วงหนึ่งคุณจะต้องผลัดตัวเองไปอยู่ในช่วงของการรีสกิลหรือไปเป็นนักเรียนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไปทำงานใหม่จนกว่าจะถึงช่วงเวลาเกษียณครับคุณจำเป็นจะต้องรีสกิลของตัวเองบ่อยมากๆเพราะความรู้มันเปลี่ยนคุณผู้ฟังลองสังเกตดูว่าวิชาในห้องเรียนเนี่ยล้าหลังไหมครับล้าหลังมากเพราะบางทีนวัตกรรมใหม่ๆความรู้แบบใหม่เข้ามาแล้วห้องเรียนตามไม่ทันระบบการศึกษาตามไม่ทันโดยเฉพาะประเทศของเราครับอันนี้ผมพูดเลยแล้วกันแต่นี่แหละครับคือสิ่งที่ผมอยากให้ระบบการศึกษาตระหนักให้มากขึ้นโลกมีการเปลี่ยนแปลงเร็วระบบการศึกษาจะต้องเร็วตามครับระบบการศึกษาล้าหลังไม่ได้เพราะนี่คืออาวุธที่ดีที่สุดในการต่อกรกับโลกอนาคตมันคือระบบการศึกษาครับนี่คือสิ่งที่สำคัญในการมีอายุที่ยืนยาวมากขึ้นคุณผู้ฟังจะเห็นได้ว่ามีอะไรหลายอย่างมากที่เราจะต้องตระหนักแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือคุณจะต้องวางแผนตั้งแต่วินาทีนี้ครับคุณผู้ฟังไม่ต้องสนใจเลยว่าตอนนี้ท่านจะอายุเท่าไหร่แต่ท่านจะต้องเริ่มวางแผนที่จะมีอายุถึง100กว่าปีตั้งแต่ตอนนี้ครับนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วสำหรับหนังสือเล่มนี้นี่ก็เป็นบทเรียนจากหนังสือ The 100 Year Life ที่ผมนำมาให้คุณผู้ฟังนะครับเป็นหนังสือที่กระตุกต่อมความคิดและให้เรากลับมาวางแผนชีวิตได้ชัดเจนครับและถ้าหากคุณผู้ฟังฟังมาตรงนี้ก็ขอขอบคุณและเป็นเกียรติมากครับที่ได้มาเรียนรู้ด้วยกันหากคุณผู้ฟังอยากใช้เวลาเรียนรู้ให้ลึกซึ้งกว่านี้ครับคุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือได้จาก The Library Shop นะครับเพราะการเรียนรู้จะทำให้ท่านเข้าถึงอิสรภาพจากข้อจำกัดของชีวิตหรือถ้าคุณผู้ฟังชอบเรียนรู้ผ่านการฟังครับคุณผู้ฟังสามารถใช้แอปพลิเคชัน Storytel ในราคาพิเศษนะครับเรามีความเชื่อในการสร้างสังคมเหมือนการเรียนรู้เหมือนกันเราจึงได้ร่วมงานกันครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างและในวันนี้ครับได้เวลาอันสมควรแล้วทีมงาน The Library Learn และผมขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับ